ว่าลุงจะรอดอันนี้ถุงของมันเลยไม่พายมีฝั่งเดียวหรอลุงอันนี้กล่องมันเลยใช่ไหมลุงเท่าไหร่นะพูดพันไหมลุงร้อยยังไงไม่ลุงอะไรลุงโอเคเหรอบ๊ายบายอ่านก็ตาเราตกไปแล้วบ๊ายบาย
ตูดเราสวยมากเรือกองสันแสบแล้วมากลับลำเลยนั่งก่อนมาก็จะต้องมาถอยหลังนี่นะครับเราเล็กหลบไปก่อนขายใหญ่เข้าไปก่อนนะครับเนี่ยหมุนเลย
ถึงแล้วที่อยากมาสะพานคลองอุทิศนะครับตรงนี้พิพิธภัณฑ์หนูน้ำ ลืมติดน้ำมาฝากดูหน่อยนะอ๋อนี่ประตูน้ำแล้วนี่ออกไปนี่ก็เจ้าพระยาแล้วสิ